The Gift 14 บทเรียนที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตของท่านกลายเป็นของขวัญผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับผมอาจจะบอกก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้ท่านจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของอดีตนักโทษในค่ายกักกันอัลสวิชครับแต่สิ่งที่ท่านจะได้รับไปจากหนังสือเล่มนี้ก็คือของขวัญแห่งชีวิตในชีวิตของเราแต่ละครั้งไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะเจอแต่เรื่องที่ดีบางครั้งความเลวร้ายความล้มเหลวกลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เรามีอำนาจมากกว่านั้นก็คือวิธีการตอบสนองด้วยความคิดของเราหากเราสามารถมีอิสรภาพได้ตั้งแต่ภายในโลกภายนอกต่อจะให้ถูกจำกัดอิสรภาพขนาดไหนมันก็จะไม่มีผลกับมนุษย์เลยนี่คือพลังอำนาจของความเป็นมนุษย์ในเอพิโซดนี้ผมจะพาทุกท่านมาสร้างของขวัญแห่งชีวิตกับหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. วันดีๆเริ่มต้นที่นี่ House 64 ผ้าปู800เส้นได้นุ่มลื่นเย็นสบายทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิวส้นเท้าแตกแค่ไหนผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64 ผ้าปูที่นอน800เส้นได้เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่มในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้กับหนังสือ The Gift ครับชีวิตคือของขวัญ14บทเรียนที่จะทำให้ชีวิตของท่านกลายเป็นของขวัญต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดาครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ดรอีดิธ อีเกอร์เป็นคนหนึ่งที่เคยตกอยู่ในค่ายกักกันอัลสวิชครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านหนังสือ A Man's Search for Meaning ของ Viktor Frankl หนังสือเล่มนี้จะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันนะครับอาจจะต้องบอกได้ว่าดรอีดิธครับตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นโชคร้ายครับช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่2แล้วผู้หญิงท่านนี้เป็นชาวยิวครับด้วยความที่เป็นชาวยิวก็เลยถูกทหารนาซีจับตัวไปในโรงงานก่ออิฐก่อนในช่วงแรกและหลังจากนั้นผู้หญิงท่านนี้ก็ถูกทหารนาซีเยอรมันจับไปไว้ในค่ายกักกันอัลสวิชซึ่งผมอาจจะบอกก่อนว่าหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ท่านจะรับรู้ได้ถึงความสิ้นหวังหดหู่และตื้นตันใจในเวลาเดียวกันครับทุกอย่างที่ผ่านตัวอักษรคือความรู้สึกจากผู้เขียนจริงๆตอนที่ผมอ่านไปผมรับรู้ได้ถึงอิทธิพลนั้นครับทุกท่านครับสิ่งหนึ่งที่ดรอีดิธได้บอกเอาไว้ก็คือเธอได้พบของขวัญในความทุกข์ของชีวิตถึงแม้ในช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่หดหู่ที่สุดไร้อิสรภาพที่สุดไม่มีทางที่จะค้นพบอิสรภาพในโลกภายนอกเลยแต่เธอกลับเขียนลงไปในหนังสือว่าแต่ช่วงเวลานั่นแหละคืออิสรภาพที่เธอได้ค้นพบจริงๆครับอิสรภาพนั้นอยู่ภายในถึงแม้ว่ามนุษย์จะถูกจำกัดอิสรภาพต้องเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดไหนมนุษย์จะยังค้นพบอิสรภาพและความหวังเจอเสมอครับนั่นคือความมหัศจรรย์ของพวกเราตอนแรกหากเราได้ยินประโยคนี้จากคนทั่วไปเราอาจจะรู้สึกแปลกๆแต่พอประโยคนี้มาจากหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีมันจะทำให้ท่านสนใจขึ้นมาทันทีตัวผมเองตอนที่ผมได้อ่านผมสนใจเลยครับทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถกลับมามีชีวิตที่มั่นคงและกลายเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจคนทั้งโลกได้เขามีเคล็ดลับหรือมีประสบการณ์และวิธีการอะไรผมจะอ่านส่วนหนึ่งของดรอีเกอร์ให้ฟังนะครับดรอีเกอร์เขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วในช่วงเวลานั้นเปรียบเสมือนการอยู่ในคุกหรือนรกบนดินคุกที่เลวร้ายที่สุดจะไม่ใช่คุกที่พวกนาซีจับเธอไว้แต่คือคุกที่เธอสร้างขึ้นให้ตัวเองมันคือคุกทางความคิดครับดรอีเกอร์ครับได้เขียนบอกมาว่าเราทุกคนต่างมีคุกบางอย่างที่ขังตัวเองไว้และผมเชื่อว่าเราจะต้องมีอย่างน้อย 1-2 คุกอย่างแน่นอนผมเองก็มีครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคุกที่เราขังตัวเองไว้กับการเป็นเหยื่อการไขว่คว้าการยอมรับความเศร้าความโกรธความกลัวความรู้สึกผิดและอื่นๆอีกมากมายเราไม่สามารถห้ามเรื่องเลวร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับเราได้ดังที่เกิดกับผู้หญิงท่านนี้แต่อย่างไรก็ตามท่านจะไม่มีทางมีความสุขได้เลยถ้าท่านไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหลังจากนี้ครับจะเป็นบทเรียนที่เป็นประสบการณ์ของดรอีเกอร์ในช่วงเวลาที่เธอถูกจับเข้าไปในค่ายกักกันผมจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับในฤดูใบไม้ผลิปี 1944 ดรอีเกอร์อายุ 16 ปี เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่สาว2 คนในเมืองคาซาประเทศฮังการี
ในตอนนั้นครับเป็นช่วงที่สัญญาณของสงครามเริ่มคุกรุ่นในแต่ละมหาอำนาจก็เริ่มที่จะวางกำลังเริ่มที่จะค่อยๆประกาศสงครามกันในตอนนั้นครับดรอีเกอร์อายุ 16 ปีเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังเริ่มมีความฝันเริ่มกำลังตกหลุมรักกับผู้ชายบางคนและพ่อแม่ของเขาก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เป็นพ่อแม่ที่ให้ความอบอุ่นกับลูกแต่หลังจากนั้นครับทุกท่านทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเช้าวันหนึ่งในเดือนเมษายนชาวยิวในเมืองคัสซาถูกล้อมจับและนำตัวไปคุมขังในโรงงานผลิตอิฐเก่าแก่แห่งหนึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวในเมืองคัสซาถูกล้อมจับและนำตัวไปคุมขังในโรงงานผลิตอิฐเก่าแก่แห่งหนึ่งและหลังจากนั้นครับทุกท่านครอบครัวของดรอีเกอร์คุณพ่อคุณแม่และตัวเธอเองก็ถูกนำตัวขึ้นรถบรรทุกมุ่งหน้าไปยังอัลสวิทครับค่ายกักกันที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาหลังจากนั้นคุณพ่อและคุณแม่ของดรอีเกอร์ถูกฆ่าตายในห้องรมแก๊สครับผมจะเล่าภาพจำคร่าวๆในค่ายอัลสวิทก่อนหากทุกท่านมีโอกาสได้เดินเข้าไปในค่ายอัลสวิทตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หากท่านได้เข้าไปในช่วงนั้นฝั่งซ้ายของทางเดินท่านจะเห็นศพแขวนอยู่ข้างบนฝั่งขวาท่านจะเห็นนักโทษจำนวนหนึ่งที่กำลังถูกเกณฑ์ให้เดินเข้าไปในห้องรมควันพิษนั่นคือสถานที่ที่เรียกว่าค่ายกักกันอัลสวิทหากท่านตกไปอยู่ในสถานการณ์แห่งนั้นท่านจะกลายเป็นใครแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับผู้หญิงคนนี้ก็คือเธอได้ถูกพาเข้าไปในค่ายแห่งนั้นคุณพ่อคุณแม่ของเธอถูกทหารนาซีบอกว่าจะพาไปอาบน้ำทหารนาซีก็มาบอกกับดรอีเกอร์ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของเธอแค่ไปอาบน้ำแต่หลังจากนั้นครับดรอีเกอร์ก็ได้รับรู้แล้วว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอถูกรมควันพิษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับและคืนแรกของดรอีเกอร์ที่อัลสวิทครับเธอถูกบังคับให้เต้นต่อหน้าโจเซฟแมงเกเลอร์นายทหารประจำหน่วย SS ผู้มีฉายาว่าเทพมรณะด้วยความที่ดรอีเกอร์ครับอายุ 16 มีความฝันอยากจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ทหารนาซีก็เลยบังคับให้เธอเต้นในค่ายนั้นเลยถ้าเป็นคุณผู้ฟังจะรู้สึกอย่างไรท่านจะเต้นออกหรือไม่เรามาดูกันว่าดรอีเกอร์ตอบสนองกับช่วงเวลานั้นอย่างไรในตอนนั้นครับเธอยืนตัวแข็งด้วยความกลัวบนพื้นปูนแต่แล้วเธอก็นึกถึงคำสอนของแม่ไม่มีใครพลากสิ่งที่ลูกเก็บไว้ในใจได้เธอหลับตาลงแล้วก็กลับไปสู่โลกภายในของตัวเองในความรู้สึกนึกคิดเธอคิดว่าเธอไม่ได้อยู่ในค่ายมรณะถึงแม้เธอจะเหน็บหนาวหิวโหยและแตกสลายมากเพียงใดแต่เธอคิดว่าเธอยังอยู่บนเวทีของละครโอเปร่าในบูดาเปสต์เธอจำใจยกแขนขึ้นหมุนขารวบรวมความเข้มแข็งที่จะเต้นเพื่อชีวิตของเธอเองโอ้ตอนที่ผมอ่านบทนี้ครับถ้าเป็นผมเองผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าผมจะกลายเป็นใครแต่ในขณะเดียวกันเธอเขียนลงไปว่าแต่มันก็คือห้องเรียนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเธอเช่นกันเพราะเธอได้ค้นพบว่าอิสรภาพจริงๆแล้วมันอยู่ภายในไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกเลยเธอได้เห็นว่าในค่ายกักกันแห่งนั้นถึงแม้จะเป็นสถานการณ์เดียวกันแต่การตอบสนองแต่ละคนก็แตกต่างกันไปบางคนสติแตกบางคนตรอมใจตายแต่ในขณะที่บางคนยังมีสิ่งที่เรียกว่าความหวังครับและเจ้าความหวังที่แสนจะริบหรี่นั่นเองกลับกลายเป็นตัวชุบชูใจให้เธอสามารถมีชีวิตรอดออกมาได้ดรอีเกอร์เขียนไว้แบบนี้ครับอำนาจในการเลือกคือรากฐานของอิสรภาพในช่วงเดือนสุดท้ายของสงครามเธอมีทางเลือกในชีวิตน้อยมากครับและไม่มีหนทางที่จะหลบหนีเลยและหลังจากระยะเวลา8เดือนในค่ายอัลสวิทครับฝ่ายโซเวียตครับเริ่มจะมีชัยชนะเหนือนาซีเยอรมันแต่ในขณะนั้นนักโทษอีกนับร้อยก็ถูกอพยพจากอัลสวิทโดยการเดินเท้าจากโปแลนด์ผ่านเยอรมันไปจนถึงออสเตรียพวกเธอถูกใช้เป็นแรงงานทาสตามโรงงานต่างๆไปตลอดเส้นทางครับเนื่องจากในช่วงสงครามก็จะต้องมีการเกณฑ์แรงงานคนไปผลิตอาวุธผลิตสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการสงครามแต่เธอได้เล่าไว้ว่าแต่ตัวเธอเองก็ต้องขึ้นขบวนรถไฟบรรทุกกระสุนของเยอรมนีเพื่อที่ว่าจะได้ทำหน้าที่เป็นโล่มนุษย์ครับหมายความว่าประชาชนธรรมดาที่อยู่บนรถไฟจะทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายโซเวียตไม่กล้ามาทำอะไรกับรถไฟคันนั้นแต่ทุกท่านครับถึงอย่างนั้นอังกฤษก็ยังทิ้งระเบิดใส่รถไฟอยู่ดีแต่แล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอทำได้อย่างเดียวก็คือตัดสินใจว่าจะตอบสนองต่อความน่าสะพรึงกลัวและความสิ้นหวังอย่างไรเธอก็ตอบไม่ได้ว่าเธอจะต้องทำตัวอย่างไรแต่เธอพบว่าตัวเธอเลือกที่จะมีความหวังครับและในวันหนึ่งครับวันประกาศอิสรภาพที่กังสเคอร์เซนในเดือนพฤษภาคมปี 1945 ตอนนั้นดรอีเกอร์อายุ 17 ปีครับในตอนนั้นเธอกำลังแผ่อยู่บนพื้นโคลนท่ามกลางกองศพและผู้คนที่กำลังใกล้จะตายหลังจากนั้น
ทหารราบหน่วยที่ 71 มาถึงเพื่อที่จะปลดปล่อยค่ายและปลดปล่อยผู้ถูกกักกันตอนนั้นเธอเห็นแววตาของทหารครับผมจะเล่าภาพนี้ให้ทุกท่านลองคิดภาพตามทหารที่เข้าไปในค่ายกักกันแห่งนั้นแต่ละคนที่เข้าไปตกตะลึงครับทหารทุกคนจะมีผ้าโพกหัวพันรอบใบหน้าเพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นของศพที่เน่าเปื่อยในช่วงชั่วโมงต้นๆของอิสรภาพนะครับทหารแต่ละคนก็งงครับว่าอันไหนคือศพอันไหนคือคนจริงๆเพราะสภาพไม่ต่างกันเลยและบวกกับไทม์ไลน์เดียวกันครับของดรวิกเตอร์ฟรังเคิลเขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่าในช่วงนั้นก็เป็นปรากฏการณ์เดียวกันเมื่อกองกำลังโซเวียตมาปลดปล่อยค่ายอัลสวิตนักโทษไม่ได้อยู่ในคุกอีกต่อไปแล้วครับทุกคนถูกประกาศอิสรภาพเป็นที่เรียบร้อยแต่นักโทษหลายคนยังไม่อาจตระหนักถึงอิสรภาพของพวกเขาได้ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจนักโทษถูกกัดกร่อนด้วยโรคภัยไข้เจ็บความอดอยากและบาดแผลทางใจตอนนั้นดรอีเกอร์เองก็ได้รับการปลดปล่อยจากพวกนาซีในท้ายที่สุดแต่เธอก็ยังไม่มีอิสรภาพครับตอนนี้เธอตระหนักแล้วว่าคุกทั้งหมดที่เธอสร้างมาไม่ได้อยู่จากโลกภายนอกแต่มันมาจากคุกในใจของเธอเองไม่ว่าความทุกข์ยากของเราจะหนักหนาเพียงใดหรือลูกกรงเหล็กจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็เป็นไปได้เสมอที่เราจะทะลวงจนผ่านพ้นจากสิ่งใดก็ตามที่ฉุดรั้งเราไว้ถึงแม้มันจะไม่ง่ายแต่มันก็คุ้มค่าที่จะทำเพราะคุกที่สร้างความเสียหายให้ชีวิตของท่านและพวกเรามากที่สุดอยู่ในความคิดนั่นเองทีนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของดรอีเกอร์นะครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าสงครามไม่เคยส่งผลดีกับใครเลยและหากเรามีโอกาสได้ศึกษาประวัติศาสตร์นี่ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตาบาปของมนุษยชาติแต่เรามาดูบทเรียนของดรหญิงท่านนี้กันเธอได้บอกไว้ว่าพอเธอได้หลุดมาจากค่ายนั้นแล้วเธอได้ค้นพบจริงๆว่าอิสรภาพที่แท้จริงจะต้องเป็นการเยียวยาจากภายในด้วยความที่เธอเป็นจิตแพทย์ครับเธอได้เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ว่าอะไรก็ตามที่มันพันธนาการชีวิตเราอยู่มันเปรียบเสมือนคุกครับเป็นความคิดด้านลบอันนั้นคือคุกซึ่งคุกเหล่านั้นทั้งหมดครับจะถูกเขียนผ่านหนังสือเล่มนี้เป็น14บทเรียนเราจะมาค่อยๆพาตัวเองหลุดออกมาจากกรงขังเหล่านั้นกันเราจะมาเริ่มบทเรียนที่1กันครับและก่อนอื่นครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและหลังจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อบทที่1คุกแห่งการเป็นเหยื่อจากประสบการณ์ของดรอีเกอร์เธอพบเลยว่าสิ่งหนึ่งที่พันธนาการมนุษย์ได้มากที่สุดคือความคิดที่ว่าทำไมเรื่องราวแย่ๆมันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยทำไมคนนั้นต้องทำแบบนี้ทำไมจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุกแห่งการเป็นเหยื่อครับนี่คือคุกแรกที่คนมักจะตกเข้าไปอยู่ในนั้นเธอได้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับความทุกข์ทรมานในชีวิตเป็นเรื่องปกติมากทุกท่านในตอนนี้ย่อมมีปัญหาย่อมเคยผ่านพ้นความทุกข์ระทมในชีวิตแต่การตกเป็นเหยื่อเป็นทางเลือกครับทุกเหตุการณ์ที่ท่านเจอท่านไม่ได้เป็นเหยื่อครับท่านพาตัวเองไปเป็นเหยื่อเองไม่มีทางใดที่เราจะรอดพ้นจากความทุกข์หรือการถูกทำร้ายการถูกข่มเหงจากคนอื่นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นสิ่งเดียวที่แน่นอนก็คือไม่ว่าเราจะใจดีแค่ไหนหรือพยายามขนาดไหนเราก็จะเจอกับความเจ็บปวดอยู่ดีแต่เราเลือกได้ว่าจะยอมเป็นเหยื่อหรือไม่เราเลือกไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่เราเลือกได้เสมอว่าจะตอบสนองอย่างไรต่อประสบการณ์ของเราคนสองคนเจอเหตุการณ์เดียวกันการตอบสนองกลับไม่เหมือนกันในค่ายกักกันอันโหดร้ายแห่งนั้นสถานการณ์เดียวกันแต่ละคนอาจจะตอบสนองไม่เหมือนกันบางคนอาจจะยังมีความหวังบางคนอาจจะตายไปตั้งแต่ข้างในแล้วดังนั้นครับหากใครก็ตามเวลาเจอปัญหาแล้วจะถามอยู่เสมอว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเราทำไมเราต้องตกงานทำไมคู่ของเราถึงต้องไปมีคนอื่นหลายครั้งที่เราถามคำถามแบบนี้ครับนั่นแหละครับคือสัญญาณที่บอกว่าเราพาตัวเองไปเป็นเหยื่อแต่ทีนี้ลองเปลี่ยนแล้วทำไมจะเป็นเราไม่ได้ทำไมเหตุการณ์นี้ถึงจะไม่เกิดขึ้นกับเราหรือถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วยังไงต่อเราลงมือทำอะไรได้บ้างเพราะหากความทุกข์เป็นเรื่องปกติสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้แล้วทำไมมันถึงจะเกิดขึ้นกับเราไม่ได้มันเป็นกรอบความคิดมันเป็นการเปลี่ยนความคิดเลยครับแต่เจ้าความคิดนี้จะทำให้ท่านกลายเป็นผู้มีอำนาจเหนือชีวิตดรอีเกอร์เขียนไว้แบบนี้ครับในตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ของเธอไม่มีทางเลือกเลยว่าชีวิตของพวกเขาจะจบลงอย่างไรแต่ตัวเธอนั้นยังมีทางเลือกมากมายเธอสามารถเลือกที่จะรู้สึกผิดก็ได้ที่รอดชีวิตออกมาเมื่อมีคนอีกนับล้านรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเธอเสียชีวิตหรือเธอจะเลือกใช้ชีวิตต่อทำงานและเยียวยาด้วยการปลดปล่อยความยึดมั่นในอดีตก็ได้ครับ
เธอเลือกได้หมดเลยเธอสามารถโอบรับความแข็งแกร่งและอิสรภาพของตัวเองได้นี่คือเครื่องมือแรกในการก้าวออกจากการเป็นเหยื่อครับเป็นการเลือกที่จะเป็นผู้กระทำไม่ใช่ผู้ถูกกระทำทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังครับเข้าหาสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นด้วยอ้อมกอดของตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่แย่ทั้งหมดมีข้อดีในตัวมันเองทั้งหมดมีโอกาสท่ามกลางวิกฤตและหายนะหากเจอปัญหาที่ใหญ่ลองถามตัวเองดูแล้วยังไงต่อต้องทำอะไรฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับทุกพฤติกรรมที่ท่านเลือกตอบสนองทุกความต้องการในชีวิตคนหลายคนยังคงเลือกที่จะเป็นผู้ถูกกระทำเพราะการเป็นเหยื่อให้สิทธิ์แก่เราที่จะไม่ต้องทำอะไรเลยอิสรภาพจะมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเราถูกเรียกร้องให้รับผิดชอบต่อพฤติกรรมของเราและรับผิดชอบแม้แต่กับสถานการณ์ที่ท่านเป็นคนก่อขึ้นหรือไม่ได้ก่อขึ้นแต่ท่านเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไรครับนี่คือคุกที่ 1หากท่านสามารถออกจากคุกนี้ได้ท่านจะกลายเป็นคนที่มีอำนาจเหนือสถานการณ์ต่างๆในชีวิตหากใช้ภาษาที่ง่ายที่สุดก็คือ be responsible ครับเป็นผู้รับผิดชอบในชีวิตตนเองผมจะอ่านประโยคสุดท้ายของบทที่ 1ให้ฟังนะครับเหตุผลที่ดร.อีเกอร์เอามาไว้ข้อแรกก็คือสิ่งเลวร้ายทั้งหมดในชีวิตที่เกิดขึ้นมันสร้างความเจ็บปวดสาหัสราวกับตกนรกแน่ๆแต่ในขณะเดียวกันประสบการณ์เลวร้ายเหล่านี้ก็ยังเป็นโอกาสให้เราประมวลผลความคิดใหม่และตัดสินใจได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านต้องการจริงๆในชีวิตเมื่อเราเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการก้าวต่อและค้นหาอิสรภาพในตนเองเท่ากับท่านได้ปลดปล่อยตัวเองจากคุกแห่งการเป็นเหยื่อครับต่อไปจะเป็นกุญแจสู่การปลดปล่อยตัวเองนะครับหรือพูดง่ายๆคือเป็น how to เลย 1. อะไรที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็เป็นเรื่องอดีตอะไรที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็เป็นเรื่องปัจจุบันเท่านั้นเองข้อที่ 2ลองมองดูว่าในวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นมีโอกาสหรือการเปลี่ยนผ่านอะไรบ้างเพราะความสำเร็จจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยถ้าโลกนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง 3. ครับใช้อิสรภาพของท่านให้เป็นประโยชน์อิสรภาพในที่นี้คือต้นทุนชีวิตที่เราทุกคนมีตัวท่านมีตัวผมก็มีอิสรภาพนั้นอยู่ในโลกภายในของท่านเองใช้ให้เกิดประโยชน์และท่านจะมองเห็นโอกาสครับนี่คือการออกจากคุกข้อที่ 1ผมพาทุกท่านออกมาจากคุกแห่งการเป็นเหยื่อแล้วนะครับต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 2คุกแห่งการหลบเลี่ยงครับคุกนี้คืออะไรและท่านเคยขังตัวเองไว้ในกรงขังแห่งการหลบเลี่ยงอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์ที่เรารู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกไม่ดีแต่ไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกมาไหมครับหรือบางทีเราพยายามหลบเลี่ยงที่จะเข้าใจตนเองกับความรู้สึกนั้นท่านเคยพาตัวเองไปอยู่ในกรงขังนั้นหรือเปล่าเรามาดูกันว่าดร.อีเกอร์เขียนอะไรไว้หลายครั้งครับด้วยความที่ดร.อีเกอร์เป็นแพทย์นะครับเป็นนักจิตวิทยาด้วยเธอจะเตือนคนไข้ก่อนเลยว่าด้านตรงข้ามของสภาวะซึมเศร้าคือการแสดงออกอะไรก็ตามที่ออกมาจากตัวท่านมันไม่ได้ทำให้ท่านป่วยแต่สิ่งที่ท่านเก็บไว้ในตัวต่างหากที่ทำให้ท่านป่วยมีคนจำนวนมากครับมีพฤติกรรมตอบโต้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าตอบสนองต่อบ่อยครั้งผู้คนเรียนรู้ที่จะหลบซ่อนจากอารมณ์ของตัวเองเราอาจจะกดมันไว้ใช้ยาควบคุมมันหรือวิ่งหนีหากเรามองย้อนกลับไปเด็กๆนะครับเด็กๆจะเรียนรู้จากการเฝ้าดูสิ่งที่เราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูดตัวอย่างที่เราทำจะเป็นคำสอนที่ชัดเจนสำหรับเด็กๆนะครับหากผู้ใหญ่สร้างสภาพแวดล้อมในบ้านที่ไม่อนุญาตให้แสดงความโกรธหรือไม่ยอมให้เด็กระบายความโกรธเด็กๆก็จะเรียนรู้ว่าความรู้สึกที่รุนแรงไม่ได้รับการอนุญาตให้แสดงออกหรือมันไม่ปลอดภัยในระยะยาวมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาเหตุผลส่วนใหญ่ที่คนเป็นโรคซึมเศร้าเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถแสดงอารมณ์ของตัวเองออกมาได้นี่แหละครับคือที่มาที่ไปของคุกแห่งการหลบเลี่ยงเพราะท้ายที่สุดแล้วเราไม่มีทางเยียวยาสิ่งที่เราไม่ยอมให้ตัวเองรู้สึกได้เลยฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ท่านรู้สึกท่านต้องเผชิญหน้าครับมันคือ self awareness ท่านต้องรับรู้ความรู้สึกของตัวเองเธอเขียนไว้แบบนี้ครับบ่อยครั้งเราหนีความรู้สึกของตัวเองไม่ใช่ความรู้สึกอึดอัดหรือความเจ็บปวดบางครั้งเราหนีกับความสุขของตัวเองเพียงเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่เหมาะกับความสุขหรือความสำเร็จนั้นเราปิดกั้นตัวเองจากความหลงไหลความพึงพอใจและความสุขแต่นี่แหละครับจะกลายเป็นกับดักของชีวิตดร.อีเกอร์เขาเลยบอกไว้ว่าอะไรก็ตามที่ท่านรู้สึกท่านต้องรู้สึกก่อนเพื่อที่ท่านจะเยียวยาตัวเองได้สมมุตินะครับหากผมเดินเข้าป่าแล้วผมเผลอไปเหยียบกับดักหมีสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือผมต้องยอมรับก่อนว่าผมเดินเหยียบกับดักหมีเข้าให้แล้วนี่คือกุญแจครับสิ่งที่ดร.อีเกอร์เขียนไว้นะครับกุญแจสู่การปลดปล่อยตัวเองจากคุกแห่งการหลบเลี่ยง 1.
ท่านต้องรู้สึกเพื่อที่ท่านจะเยียวยาตัวเองได้เป็นภาษาสากลก็คือ self awareness ครับตรวจสอบความรู้สึกของท่านเลือกเวลาทั่วๆไปเวลาที่ท่านโกรธเวลาที่ท่านมีความสุขท่านต้องรู้สึกและก็ถามตัวเองเลยว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรพิจารณาทั่วร่างกายของท่านเพื่อหาความรู้สึกต่างๆข้อที่2อะไรที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องชั่วคราวเมื่อท่านฝึกการสังเกตความรู้สึกในเวลาทั่วๆไปมันจะกลายเป็นนิสัยที่ทำได้สบายอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่แย่อารมณ์ที่หม่นหมองทั้งหมดเป็นเรื่องชั่วคราวมันจะผ่านไปข้อที่3ด้านตรงข้ามของสภาวะซึมเศร้าคือการแสดงออกครับหากต้องการแสดงความรู้สึกออกมาก็อย่าได้เก็บไว้เพียงแค่แสดงออกในทางที่ถูกต้องเท่านั้นเองต่อไปจะเป็นบทเรียนที่3ของชีวิตครับคุกแห่งการละเลยตนเองคุกแห่งการละเลยตนเองในที่นี้ผมจะพูดได้อีกแง่หนึ่งก็คือคุกแห่งการไม่เป็นตัวของตัวเองดร.อีเกอร์เขียนไว้แบบนี้ครับหนึ่งในความกลัวอันดับต้นๆของเราคือความกลัวที่จะถูกทอดทิ้งเราจึงเรียนรู้แต่เนิ่นๆว่าทำอย่างไรจึงจะได้รับ3อย่างนี้ย้อนกลับไปในสมัยบรรพบุรุษของเราครับการถูกทอดทิ้งเป็นอะไรที่ให้อภัยไม่ได้เพราะมันหมายถึงชีวิตแต่สัญชาตญาณนั้นยังถูกตกส่งทอดมาถึงทุกวันนี้ครับมนุษย์จึงปรารถนา 3A นี้ครับ A ตัวแรกก็คือ attention ความสนใจ A ตัวที่2 affection ความรักใคร่และ A ตัวที่3 approval การยอมรับครับมนุษย์ต้องการ3อย่างนี้และมนุษย์รู้ว่าต้องทำอย่างไรและเป็นคนแบบไหนเพื่อตอบสนองความต้องการของเราแต่ประเด็นก็คือหลายครั้งที่เรายอมทิ้งสิ่งที่เราเป็นจริงๆเพื่อ 3A นี่ครับเราต้องการความสนใจคนอื่นจนยอมทำตัวเป็นคนอื่นเราต้องการความรักใคร่จนยอมที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเราปรารถนาการยอมรับจนเราเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกับค่านิยมของชีวิตและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราละเลยตัวตนของตัวเองมันไม่ต่างจากการฝากทั้งชีวิตของเราไว้ในมือของคนอื่นเลยเพราะคุณเป็นเพียงคนเดียวที่คุณจะมีไปชั่วชีวิตความสัมพันธ์อื่นใดทั้งหมดวันหนึ่งก็จะต้องจบลงแล้วคุณจะเป็นผู้ดูแลตัวเองที่รักตัวเองโดยปราศจากเงื่อนไขและทำตัวสมเหตุสมผลได้อย่างไรหากท่านไม่เป็นตัวของตัวเองต้องบอกเลยว่าบทเรียนข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงกฎข้อหนึ่งในหนังสือ 12 Rules for Life ครับจงดูแลตัวเองให้ดีเหมือนที่เราอยากจะดูแลคนอื่นเพราะหลายครั้งที่เรายอมละเลยตนเองเพื่อคนอื่นแล้วมันกลับกลายเป็นว่าความคิดนี้มันทำให้เราไม่มีความสุขดร.อีเกอร์เองก็เขียนแบบนี้ครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญที่ควรส่งเสริมแต่การเห็นแต่ประโยชน์ของคนอื่นมันไม่ทำให้ใครได้ประโยชน์เลยมันกลับเป็นการลิดรอนผู้อื่นด้วยซ้ำเพราะการเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริงมันเปรียบเสมือนการพึ่งพาตัวเองและการพึ่งตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณต้องปฏิเสธความห่วงใยและความรักจากคนอื่นเลยฉะนั้นครับเมื่อใดก็ตามที่คุณละเลยตัวเองคุณกำลังปฏิเสธตัวเองแล้วคุณจะมีอิสรภาพในชีวิตได้อย่างไรแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณยอมรับตัวเองรู้ว่านี่คือสิ่งที่เราเป็นนี่คือตัวตนที่เราปรารถนามันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับเมื่อคุณยอมรับการเป็นตัวของตัวเองคุณกำลังเป็นอิสระเมื่อท่านเป็นอิสระท่านกำลังรับผิดชอบที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริงท่านมองเห็นกลไกที่มักใช้เผชิญปัญหาหรือรูปแบบของพฤติกรรมที่เคยทำเพื่อบรรลุสิ่งที่ท่านต้องการดร.อีเกอร์จึงเขียนไว้แบบนี้ครับจำไว้ว่าคุณมีบางสิ่งที่ไม่มีใครอื่นจะมีได้คุณมีคุณจนตราบชั่วชีวิตแล้วคุณจะไม่เป็นตัวคุณเองได้อย่างไรฉะนั้นครับผู้อ่านที่รักและคุณผู้ฟังที่รักครับหาตัวคุณให้พบและเติมความเป็นตัวเองให้มากยิ่งขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ความรักคุณแค่ต้องเป็นตัวเองเท่านั้นเลยต่อไปจะเป็นกุญแจสู่การปลดปล่อยตัวเองนะครับผมจะพาทุกท่านออกมาจากคุกแห่งการละเลยตัวเองนี่ก็เป็นอีกกรงขังหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าไปอยู่ผมเองก็เคยเข้าไปในคุกแห่งนั้นครับมาดูกันว่ากุญแจที่จะไขออกมาจากกรงนี้คืออะไร 1. ทำงานรักเล่นสนุกทำตารางบันทึกเวลาตื่นนอนแล้วก็บอกกับตัวเองว่าในวันรุ่งขึ้นท่านจะใช้เวลาหรือทรัพยากรนี้อย่างไรท่านจะทำงานอะไรที่ตัวเองชอบท่านจะกล้าตกหลุมรักท่านจะเล่นสนุกในสิ่งที่อยากจะทำเพราะถ้าหากเราใช้เวลาส่วนใหญ่ทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำเลยเราจะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2แสดงความรักต่อตัวเองนึกภาพในช่วงเวลาสัปดาห์ที่แล้วเมื่อมีใครสักคนเรียกร้องบางอย่างจากเรามีบ้างไหมที่เราเลือกที่จะเสียสละความปรารถนาของตัวเองเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้อื่นหากเราทำแบบนั้นบ่อยๆตัวตนที่แท้จริงของเราจะถูกลดรอนเราเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองในขณะเดียวกันก็ยังสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นได้เช่นกัน
นี่คือกุญแจที่จะทำให้ทุกท่านไขออกมาจากกรงขังแห่งการละเลยตนเองครับต่อไปจะเป็นบทเรียนที่ 4 คุกแห่งความลับครับในข้อนี้อาจจะมีความลึกซึ้งระดับหนึ่งผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับในฮังการีครับมีสำนวนหนึ่งที่เขาบอกว่าหากคุณนั่งคร่อมเก้าอี้2ตัวคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีก้นแค่ครึ่งเดียวหากคุณใช้ชีวิตซ้อนชีวิตวันหนึ่งชีวิตนั้นมันจะไล่กวดคุณเมื่อคุณเป็นอิสระคุณจะสามารถมีชีวิตอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้อย่านั่งคร่อมเก้าอี้2ตัวซึ่งเป็นเก้าอี้ที่เป็นตัวตนในอุดมคติกับเก้าอี้ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราพูดง่ายๆเลยก็คือเรามักจะมีตัวตนอยู่2แบบครับ1ตัวตนในอุดมคติตัวตนที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็นกับ2ตัวตนที่เราเป็นจริงๆเมื่อใดก็ตามที่เรานั่งคร่อมเก้าอี้2ตัวเราจะเป็นใครไม่ได้เลยเราจะเป็นใครไม่เต็มที่สักคนเดียวดร.อีเกอร์เขียนไว้แบบนี้ครับบางครั้งความต้องการที่จะเก็บความลับจะถูกเก็บงำเอาไว้หรือเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวบางครั้งคนอื่นซื้อความเงียบของเราด้วยการข่มขู่หรือบีบบังคับแต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดความลับก็เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะมันสร้างและค้ำจุนบรรยากาศของความละอายและความละอายก็คือบทสรุปสำคัญของการเสพติดต่างๆอิสรภาพจะมาจากการเผชิญหน้าและพูดความจริงสิ่งนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างบรรยากาศแห่งความรักและการยอมรับในตนเอง ข้อนี้เปรียบเสมือนบทเรียนที่2กับ3มารวมกันครับฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับอย่านั่งคร่อมเก้าอี้2ตัวเมื่อท่านเป็นใครก็ขอเป็นให้เต็มที่และเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองเราจะมาดูกันว่าเราจะปลดปล่อยตัวเองจากความลับได้อย่างไรกุญแจดอกที่1ความซื่อตรงเริ่มจากการเรียนรู้ที่จะบอกความจริงกับตัวเองมันคือการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงครับข้อที่2พูดความจริงต่อหน้าผู้คนที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยหากคุณรู้สึกแย่หากคุณรู้สึกว่ามีความลับบางอย่างที่ไม่อยากจะเก็บไว้ลองหาใครสักคนที่คุณจะสามารถอธิบายเรื่องราวเหล่านั้นให้ฟังเพราะผมจะย้อนกลับไปในประโยคที่แล้วสิ่งที่ตรงข้ามกับความซึมเศร้าก็คือการแสดงออกอะไรก็ตามที่เราเก็บไว้นั่นแหละครับจะทำให้เราป่วยแต่สิ่งที่เราแสดงออกมามันไม่ค่อยจะทำให้เราป่วยครับนี่คือบทเรียนที่4คุกแห่งการเก็บความลับต่อไปจะเป็นบทเรียนที่5ของชีวิตครับคุกแห่งความรู้สึกผิดและความอับอายความรู้สึกผิดจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกล่าวโทษตัวเองเมื่อคุณเชื่อว่าบางอย่างเป็นความผิดของคุณคุณต้องแยกแยะความรู้สึกผิดออกจากการสำนึกผิดหลายครั้งที่เรารู้สึกผิดกับบางเรื่องโดยที่เราอธิบายไม่ได้ด้วยว่าทำไมและมันทำให้เรากลายเป็นว่าเราไม่อยากยอมรับความสุขนั้นเราไม่อยากยอมรับความสำเร็จนั้นเพราะเรามีความรู้สึกผิดบางอย่างอยู่หรือบางครั้งเราไม่กล้าลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพียงเพราะอับอายกับความคิดบางอย่างผมชอบตรงนี้ที่ดร.อีเกอร์เขาเขียนไว้ครับอธิบายได้ชัดเจนมากเลยความรู้สึกผิดจะทำให้ท่านติดอยู่กับอดีตมันอย่างรากลึกอยู่ในความอับอายนั่นคือเมื่อท่านเชื่อว่าท่านไม่คู่ควรกับสิ่งใดก็ตามนั่นแหละครับคือความรู้สึกผิดที่มันอันตรายมากเราทุกคนต่างคู่ควรกับทุกความสุขความสำเร็จและทุกประสบการณ์ชีวิตผมเชื่อว่าในชีวิตของคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่เราทุกคนต่างล้วนเคยทำผิดพลาดบางอย่างครับแต่ถ้าเราเอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นความรู้สึกผิดในชีวิตความผิดพลาดจะกลายเป็นกรงขังที่แข็งแกร่งมากฉะนั้นครับแท้จริงแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ท่านไม่คู่ควรเลยครับอิสรภาพอยู่ที่การยอมรับตัวตนที่ไม่สมบูรณ์แบบทั้งหมดของเราและเลิกปรารถนาถึงความสมบูรณ์แบบฉะนั้นครับผู้เขียนครับเขาบอกว่าจงเลือกความหมายที่ท่านสร้างขึ้นเองหากเราอยากใช้ชีวิตที่เป็นอิสระจากความอับอายเราต้องอย่าปล่อยให้การประเมินค่าของคนอื่นมากำหนดนิยามชีวิตของเราและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเลือกวิธีที่จะพูดกับตัวเองได้ในข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังสือ Manifest ครับของคุณ Roxy Nafousi เวลาที่เราจะเขียนเป้าหมายมันจะมีความรู้สึก fear หรือกลัวหรือการสงสัยในตัวเองฉะนั้น remove your fear and doubt ครับจงขจัดความกลัวและความกังขาในตนเองเพราะมันคือเรื่องโกหกความกลัวเปรียบเสมือนกล่องใบหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางหมอกเมื่อท่านเดินเข้าไปก่อนที่ท่านจะเปิดกล่องใบนั้นเราจะรู้สึกกลัวมากแต่เมื่อเราเปิดกล่องใบนั้นออกมากล่องนั้นไม่มีอะไรเลยครับมันว่างเปล่าเราต่างหากที่สร้างสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นขึ้นมาเองนี่คือกุญแจสู่การปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดและความอับอายครับท่านคู่ควรกับทุกความสำเร็จและความสุขในชีวิตไม่มีข้ออ้างใดๆสำหรับกฎข้อนี้ผมพาทุกท่านมาที่บทเรียนที่6ครับคุกแห่งความโศกเศร้าที่ไม่ได้รับการแก้ไขความโศกเศร้าอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ครับพอๆกับความตายเลยงานจิตบำบัดทั้งหมดจะเป็นงานที่เกี่ยวกับความเศร้าฉะนั้นดร.อีเกอร์จึงบอกไว้เลยว่าการเอาชนะความเศร้ามันคือการเผชิญหน้าครับเท่านั้นเลยไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น
เพราะบ่อยครั้งครับเมื่อความโศกเศร้าของเราไม่ได้รับการแก้ไขชีวิตมันก็จะเต็มไปด้วยความโกรธความท่วมท้นการแก้ไขความโศกเศร้าหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองจากความรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราและยอมรับการเลือกซึ่งเราได้กระทำไปแล้วและไม่อาจยกเลิกได้แต่ทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือหลังจากนี้จะต้องมีวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องเจอกับการสูญเสียเจอกับความโศกเศร้าเราอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ความโศกเศร้าอาจเป็นคำเชื้อเชิญให้เรากลับไปทบทวนลำดับความสำคัญในชีวิตของเราเวลาที่เราสูญเสียคนสำคัญเราจะรับรู้ได้เลยว่าใครในชีวิตที่สำคัญกับเราใช่เรื่องสำคัญจริงๆหรือไม่ความโศกเศร้าจะมาเคาะประตูแล้วก็บอกว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของท่านความโศกเศร้าเป็นเรื่องยากครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกดีได้เช่นกันคุณสามารถกลับไปเยี่ยมเยียนอดีตคุณทำได้กระทั่งโอบกอดมันไว้คุณไม่ได้ติดอยู่ตรงนั้นอีกแล้วขณะนี้คุณอยู่ในปัจจุบันและคุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งไม่ว่าความเศร้าอะไรที่ท่านจะได้ผ่านมาตอนนี้ท่านอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ก็เป็นกุญแจในการออกจากคุกแห่งความโศกเศร้าที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับและทั้งหมดนี้มันต้องใช้เวลาต่อไปผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนที่ 7คุกแห่งความคิดตายตัวผมอาจจะเรียกได้ว่าในเว็บแรกที่ผมอ่านผมคิดถึง Fix Mindset ก่อนเลยครับดร.อีเกอร์เขาเขียนไว้แบบนี้ครับความขัดแย้งเป็นเรื่องของมนุษย์เวลาที่เราหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเรากำลังเข้าใกล้ความเป็นเผด็จการมากกว่าสันติภาพความขัดแย้งโดยตัวของมันเองไม่ได้เป็นการจองจำสิ่งที่ทำให้เราติดกับดักคือความคิดตายตัวซึ่งเรามักจะใช้กับความขัดแย้งหลายครั้งที่เราอยากให้คนใกล้ตัวมีความคิดคล้อยตามไปแบบเดียวกับเราซึ่งแท้จริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่ยากที่สุดในโลกคือการที่เอาความคิดของเราไปไว้ในใจของคนอื่นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราคิดว่าสิ่งที่เราเชื่อมันถูกไปหมดเลยแล้วเรายัดเยียดไปให้คนอื่นด้วยนั่นจะกลายเป็นคุกที่ท่านเดินเข้าไปด้วยตัวเองไม่มีใครพาท่านเข้าไปเลยครับแล้วมันจะเป็นคุกที่เจ็บปวดมากเพราะถ้าเราตกอยู่ในคุกนี้ครับเราจะอยากให้คนรอบตัวทำแบบนั้นทำแบบนี้ฉันอยากให้เขาทำแบบนั้นหรือผมอยากให้เธอทำแบบนี้ซึ่งมันจะกลายเป็นพันธนาการจากความคิดไปโดยปริยายครับการมีจุดยืนการยึดมั่นในความคิดของตัวเองส่วนหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับแต่เขาบอกว่าแบบนี้กุญแจในการรักษาอิสรภาพของคุณในระหว่างความขัดแย้งคือการยึดมั่นในความจริงของคุณแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องละทิ้งความต้องการมีอำนาจและการควบคุมผู้อื่นเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราอยากเปลี่ยนแปลงผู้อื่นไม่ว่าเขาจะเต็มใจหรือไม่ท่านกำลังเทน้ำซึมบ่อทรายทำในสิ่งที่สูญเปล่าเวลาเรายอมรับที่จะเผชิญคนอื่นในแบบที่พวกเขาเป็นไม่ใช่แบบที่เราคาดหวังให้พวกเขาเป็นมันจะช่วยคลี่คลายความขัดแย้งได้ไม่มีใครเติบโตได้ด้วยการตำหนิติเตียนดังนั้นกำจัดมันไม่มีการตำหนิไม่มีอีกต่อไปผมชอบส่วนหนึ่งที่ดร.อีเกอร์เขาได้เขียนเอาไว้นะครับหลายครั้งที่เราไปโต้เถียงหรือไปเอาความเชื่อของเราไปไว้ในความคิดของผู้อื่นลึกๆแล้วมันเป็นความต้องการที่ตัวเราอยากจะพิสูจน์ตัวเองครับเราอยากจะพิสูจน์ว่าเราถูกเราอยากจะพิสูจน์ว่าเราเก่งแต่นั่นคือกับดักมนุษย์จำนวนมากดำเนินชีวิตอยู่ราวกับว่าเรามีบางสิ่งที่ต้องพิสูจน์เราอาจกลายเป็นคนที่เสพติดกับการยืนคำขาดแต่ถ้าคุณพยายามพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนที่ถูกหรือเป็นคนดีมันหมายความว่าคุณกำลังพยายามทำให้ตัวเองกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงครับเพราะมนุษย์ทุกคนสามารถผิดพลาดได้มนุษย์ทุกคนทำผิดได้คุณไม่ใช่คนไม่เอาไหนและคุณก็ไม่ใช่นักบุญคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเลยหากคุณถูกคุณก็ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนั้นโดยไม่ต้องไปยัดเยียดให้กับผู้อื่นเพราะหากคุณยังมีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ก็ไม่ต่างจากการที่คุณเป็นนักโทษคนหนึ่งเช่นกันตอนที่ผมอ่านบทเรียนนี้ผมเองก็ต้องยอมรับว่าหลายครั้งที่ตัวเราเองอยากจะเปลี่ยนแปลงคนรอบตัวหากมีสถานการณ์อะไรก็ตามที่เราไปโต้เถียงกับคนมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยต่างฝ่ายต่างเป็นผู้แพ้ครับทุกท่านน่าจะจำสถานการณ์ที่เราไปโต้เถียงกับคนอื่นได้โต้เถียงด้วยอารมณ์ต่างฝ่ายต่างก็จะสร้างกำแพงขึ้นมาไม่มีใครได้อะไรกลับไปเลยและมันเป็นความรู้สึกที่แย่มากฉะนั้นผมจะพาทุกท่านออกจากคุกแห่งนี้ครับกุญแจสู่การปลดปล่อยตัวเองจากความคิดที่ตายตัว 1. เผชิญคนในแบบที่พวกเขาเป็นนี่คือข้อที่ 1ใครก็ตามที่เป็นคนที่คุณไม่ชอบเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจพวกเขาก็เป็นแบบนั้นครับเราไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ถ้าเราไปพยายามเปลี่ยนแปลงท่านจะกลายเป็นทุกข์ไปด้วยและที่สำคัญก็คือเราทุกคนต่างมีปรัชญาชีวิตและแนวคิดเป็นของตัวเองข้อที่ 2ปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่เขาสามารถจะเป็นได้ครับผมจะยกตัวอย่างจากหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดนะครับผมชอบบทเรียนนี้มากเราสามารถพาม้า
ไปที่แม่น้ำได้แต่เราไม่สามารถบังคับให้ม้าดื่มน้ำได้เลยต่อให้เราจะกดหัวมันทำโทษมันก็ไม่กินครับถ้ามันไม่ต้องการกินนี่คือกุญแจทั้ง2ข้อสำหรับคุกแห่งนี้ครับบทเรียนข้อที่8ครับคุกแห่งความขุ่นเคืองตัวก่อกวนความใกล้ชิดสนิทสนมที่ใหญ่หลวงที่สุดของความเป็นมนุษย์คือความโกรธและความฉุนเฉียวเรื้อรังที่คุกกรุ่นอยู่ภายในความโกรธนั่นเองความโกรธเป็นเครื่องมือต้นทุนต่ำที่เราเอาไว้ใช้ในการควบคุมคนแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่สามารถจัดการกับความโกรธของตัวเองได้ท่านคือทาสของอารมณ์เลยครับเท่านั้นเลยสำหรับข้อนี้จริงๆไม่ได้ยาวนะครับแต่ผมชอบบทเรียนหนึ่งก็คือในปรัชญาสโตอิกจะมีข้อหนึ่ง turn the other cheek หากมีใครมาตบแก้มขวาของท่านก็ยื่นแก้มอีกข้างไปให้เขา 1. ท่านจะได้เห็นมุมมองใหม่และ 2. ท่านมีอำนาจในชีวิตเพราะท่านเป็นนายของความโกรธความโกรธครับเป็นธรรมชาติของเราแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราตกเป็นทาสของความโกรธทุกการกระทำที่มาจากความโกรธนั้นมันอาจจะส่งผลเป็นหายนะในชีวิตก็ยังได้ครับฉะนั้นเรื่องของการเป็นนายความโกรธฝึกได้ครับต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 9 คุกแห่งความกลัวครับความกลัวเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นเพนพอยต์ในชีวิตเลยก็ได้เวลาเรามีความฝันเวลาเราอยากจะประสบความสำเร็จสิ่งที่อาจจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตก็คือเจ้าความหวาดกลัวเนี่ยแหละครับคำถามก็คือความหวาดกลัวที่แท้จริงมีที่มาที่ไปอย่างไรและต้องใช้กุญแจดอกไหนในการออกมาจากกรงขังคุกแห่งนี้ดร.อีเกอร์เขาได้เขียนเอาไว้ว่าความหวาดกลัวจะคอยพ่นคำยั่วยุที่ยืนกรานอย่างไม่หยุดยั้งกับเราว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเป็นแบบนี้เวลาที่ความกลัวซัดเข้ามาเรากับพายุที่ตื่นตระหนกคุณจะสั่นคุณจะกลัวไปทั้งตัวหัวใจเต้นรัวและบาดแผลทางใจที่คุณรอดมาแล้วก็จะข่มขู่และกลืนกินคุณแต่จริงๆแล้วความกลัวครับหากเขาเป็นคนเขาอาจจะอยากปกป้องเรามากเกินไปก็ได้ในบางครั้งขอบคุณความกลัวที่อยากจะปกป้องตัวเองจากนั้นก็บอกกับตัวเองไปเลยว่านั่นคือตอนนั้นนี่คือตอนนี้ขอบคุณสำหรับความหวาดกลัวแต่เราขอใช้ความกล้าหาญในการลงมือทำเสียก่อนเพราะคุณไม่มีทางล่วงรู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตคุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยเราออกไปจากบ้านอาจจะมีคนมาทำอันตรายเราก็ได้แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่ออกไปจากบ้านใช่ไหมครับวันนี้โลกดูเหมือนจะสงบแต่พรุ่งนี้อาจจะเกิดสงครามโลกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไม่มีใครรู้หรือเรานั่งอยู่ระเบิดอาจจะมาตกที่หลังคาบ้านเราก็ได้เราก็ไม่มีใครรู้ครับฉะนั้นตรงนี้บางครั้งมันอาจทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในโลกที่มีแต่พยันตรายดังนั้นเราจึงอยู่ในโลกด้วยความหวาดกลัวไม่มีอะไรมารับประกันถึงความปลอดภัยในชีวิตของท่านเลยแต่ความกลัวและความรักไม่ได้อยู่ร่วมกันและไม่จำเป็นต้องให้ความกลัวมาควบคุมชีวิตของท่านการปลดปล่อยความกลัวเริ่มที่ท่านครับหากท่านอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกแห่งนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือภาษาที่ท่านใช้ครับฟังวลีเหล่านี้ให้ดีคุณทำจุดๆไม่ได้คุณกำลังพยายามแต่ไม่สำเร็จคุณจำเป็นต้องหากคุณใช้วลีเหล่านี้บ่อยๆแสดงว่าคุณจองจำตัวเองด้วยความหวาดกลัวลองเปลี่ยนดูครับฉันได้ทำสิ่งนี้จากฉันต้องทำเป็นฉันได้ทำสิ่งนี้คุณอยากทำสิ่งนี้คุณเต็มใจทำสิ่งนี้คุณเลือกที่จะมีชีวิตแบบนี้เปลี่ยนแค่ภาษาครับแล้วเดี๋ยวความกลัวมันจะจางหายนี่คือภาษาที่จะเพิ่มพลังให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองด้วยความกล้าหาญแต่ทุกท่านครับหากเทียบกับธรรมชาติความเป็นมนุษย์เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความกลัวครับในตอนที่เรายังเป็นทารกเราไม่ได้กลัวอะไรเลยตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่ค่อยกลัวหรอกครับเราเรียนรู้ความกลัวมาจากที่ไหนสักแห่งระหว่างการเดินทางบางครั้งเวลาที่เราจะลงมือทำอะไรเรากลัวว่ามันจะออกมาไม่สมบูรณ์แบบมันจะออกมาไม่ดีแต่ครับนี่คืออีกหนึ่งแนวทางในการคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หากคุณเป็นคนนิยมความสมบูรณ์แบบคุณกำลังแข่งกับพระเจ้าแต่คุณคือมนุษย์คุณกำลังทำผิดพลาดอย่าได้พยายามเอาชนะพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะชนะเสมอความพยายามที่จะสมบูรณ์แบบไม่ต้องใช้ความกล้าหาญแต่การยอมรับที่จะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยต่างหากที่ต้องใช้ความกล้าหาญมันคือการพูดว่าท่านพอใจในชีวิตตัวเองดีพอก็คือดีพอเพราะชีวิตที่ยอดเยี่ยมจะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงเช่นกันถ้าคุณไม่เสี่ยงอะไรในชีวิตเลยคุณจะไม่มีทางมีความสุขหรือแม้แต่การประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเราต้องเสี่ยงครับแทนที่จะอยู่กับโลกที่เรารู้จักมักคุ้นหรือคอมฟอร์ตโซนนั่นเองเราต้องออกมาเสี่ยงกล้าเจ็บปวดหรือบางทีเราต้องเจอบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเจอเมื่อคุณยอมเสี่ยงคุณไม่มีทางรู้เลยว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและมันมีความเป็นไปได้ครับว่าคุณจะไม่ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาสิ่งต่างๆอาจจะเลวร้ายลง
แต่การออกมาเสี่ยงย่อมดีกว่าการติดอยู่ในลมแห่งคอมฟอร์ตโซนเพราะคุณจะได้ใช้ชีวิตในโลกอย่างที่มันเป็นไม่ใช่ในโลกแห่งจินตนาการที่ความกลัวสร้างขึ้นมาฉะนั้นกุญแจที่สำคัญที่สุดสำหรับการออกจากคุกแห่งนี้ครับภาษาที่ท่านใช้ครับและความคิดหากท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้บอกว่าท่านทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ท่านทำได้ท่านอยากทำท่านเต็มใจทำหรือแม้แต่ชีวิตในตอนนี้ตัวท่านเนี่ยแหละครับเป็นคนเลือกท่านมีอำนาจในชีวิตความกล้าหาญมันจะเกิดขึ้นจากคำพูดและความคิดของท่านครับต่อไปจะเป็นบทเรียนที่10จากหนังสือเล่มนี้คุกแห่งการตัดสินครับหรือคุกแห่งความเกลียดชังต้องยอมรับว่ามนุษย์ถึงแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดแต่บางครั้งเราก็เกลียดชังกันเองเราแบ่งแยกสีผิวแบ่งแยกเชื้อชาติแบ่งแยกฐานะแบ่งแยกกันโอ้โหไม่รู้จบครับมันคือการตัดสินและความเกลียดชังมันก็จะตามมาเพราะอะไรคุกแห่งนี้ถึงเกิดขึ้นในความเป็นมนุษย์สำหรับข้อนี้ครับคุณอีเกอร์เขาได้เขียนเอาไว้ว่าการเลิกแบ่งเขาแบ่งเรามันหมายความว่าท่านต้องเริ่มที่ตัวท่านเองท่านต้องปล่อยวางการตัดสินและเลือกความเห็นอกเห็นใจเพราะแท้จริงแล้วมนุษย์ต่างเกิดมาเพื่อที่จะเป็น giver และเป็น lover แต่เราไปเรียนรู้ความเกลียดชังมาจากไหนกันก็ไม่รู้เพราะอิสรภาพหมายถึงการเลือกในทุกชั่วขณะว่าเราจะเอื้อมมือไปหานาซีหรือมหาตมะคานธีในตัวตนข้างในของเราเพื่อความรักที่เราเกิดมาพร้อมมันหรือความเกลียดชังที่เรามาเรียนรู้ในภายหลังของการได้ใช้ชีวิตนาซีข้างในตัวท่านคือส่วนหนึ่งที่พร้อมจะตัดสินผู้คนตัดสินไปเลยว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้แย่เขามีความคิดต่างจากเราเขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ดีแน่ๆเลยเราเป็นคนตัดสินสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลยในโลกนี้ไม่มีอะไรถูกหรือผิดไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีมีแค่เหมาะสมกับไม่เหมาะสมนี่แหละครับคือคุกที่ผมได้พูดถึงคุกแห่งการตัดสินและความเกลียดชังทีนี้ครับคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูว่าเราเคยไปตัดสินใครว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเราเคยไปเกลียดชังใครบางคนเพียงเพราะว่าเขามีความคิดแตกต่างจากเราหรือไม่หากท่านมีกรอบความคิดแบบนั้นมันจะเปรียบเสมือนการที่ท่านพาตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกแห่งการตัดสินนั่นเองผมชอบประโยคนี้มากเลยเราเกิดมาเพื่อที่จะรักแต่เราเรียนรู้ที่จะเกลียดชังในภายหลังมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราจะไขว่คว้าสิ่งใดขึ้นอยู่กับเราครับต่อไปจะเป็นบทเรียนที่11คุกแห่งความสิ้นหวังผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งจากบทเรียนของดร.อีเกอร์ในช่วงเวลาที่เธอตกอยู่ในค่ายอัลสวิทนะครับสิ่งหนึ่งที่จะพยากรณ์ได้เลยว่าคนคนนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่คือความหวังครับความหวังอยู่ในความคิดของเราใครก็ตามที่หมดหวังย่อมมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแต่ใครก็ตามที่ยังสามารถรักษาความหวังของตัวเองได้ไม่ว่าจะริบหรี่เพียงใดก็ตามเขาจะรอดความหวังนั่นเองในช่วงเวลาที่เธอตกไปอยู่ในค่ายกักกันก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งเมื่อความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่เธอจะคิดถึงสิ่งที่แม่เธอได้บอกไปครับไม่มีใครสามารถพรากสิ่งที่ลูกเก็บไว้ในใจได้ไม่มีใครทำลายอิสรภาพในความหวังและชีวิตของลูกได้ในช่วงเวลาระหว่างวันคืนอันยาวนานแห่งความทุกข์ระทมท่านสามารถเลือกได้ว่าจะยึดมั่นอะไรไว้ในใจของตัวเองนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับความหวังเป็นเรื่องของชีวิตและความตายอย่างแท้จริงในตอนนั้นเองเธอได้รู้จักหญิงสาวคนหนึ่งในค่ายอัลสวิชผู้มั่นใจว่าจะมีการปลดปล่อยค่ายให้เป็นอิสระภายในช่วงคริสต์มาสพูดง่ายๆก็คือเฮ้ยคริสต์มาสนี้เราจะต้องได้ออกจากค่ายอัลสวิชแน่เลยเธอเริ่มเห็นว่านักโทษที่จะเข้ามาใหม่เริ่มลดน้อยลงได้ยินข่าวหรือว่าฝ่ายเยอรมนีกำลังเผชิญความสูญเสียทางทหารครั้งใหญ่เธอโน้มน้าวตัวเองให้เชื่อว่าอีกไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นพวกเราก็จะได้ออกไปจากค่ายแห่งนี้แล้วแต่แล้วครับทุกท่านเมื่อวันที่25ธันวาคมเมื่อคริสต์มาสมาถึงพวกเธอไม่ได้ออกไม่มีใครมาปลดปล่อยนักโทษให้ออกจากค่ายหลังจากคริสต์มาส1 วันเธอสิ้นหวังและเธอก็ตายเลยครับนั่นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงสิ่งที่ทำให้เธอยังมีชีวิตอยู่ต่อได้คือความหวังเมื่อความหวังของเธอตายดับเธอก็ตายเช่นกันฉะนั้นครับไม่ว่าท่านจะเจอประสบการณ์ในชีวิตในเรื่องอะไรก็ตามดีแย่หายนะวิกฤตหรือโอกาสความหวังคือชีวิตของท่านหากท่านเลือกที่จะมีความหวังท่านเลือกที่จะมีชีวิตนั่นเองเมื่อใดก็ตามที่ท่านปล่อยให้ตัวเองสิ้นหวังไม่มองเห็นโอกาสพยายามมองหาแต่วิกฤตท่านจะสิ้นหวังและท่านจะตายทั้งเป็นนี่คือบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ครับความหวังไม่ได้ทำให้ความเป็นจริงได้รับการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดแต่ความหวังจะบอกเราว่าชีวิตเต็มไปด้วยความดำมืดและความทุกข์ยากแต่หากวันนี้ท่านยังมีชีวิตรอดพรุ่งนี้ท่านก็จะยังรอดได้หากเมื่อวานท่านสามารถรอดมาจากปัญหา
วันนี้ทำไมท่านจะรอดอีกไม่ได้ฉะนั้นครับเมื่อท่านสิ้นหวังมันเท่ากับว่าท่านเลือกที่จะไม่มีชีวิตอีกต่อไปแล้วผมชอบข้อนี้มากเลยความหวังคือการกระทำที่กล้าหาญที่สุดของจินตนาการเท่าที่เธอได้รู้จักเพราะเหตุผลที่เธอรอดมาจากค่ายอัลสวิชได้ก็คือสิ่งนี้แหละครับ hope ความหวังครับนี่ก็เป็นคุกทั้ง10กว่าข้อนะครับประมาณ11ข้อที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังทุกท่านจริงๆจะมีทั้ง14บทเรียนรวมไปถึงอีกคุกอีก12ข้อคุกสุดท้ายจะเป็นคุกแห่งการไม่ให้อภัยแต่จะมีเนื้อหาที่ไม่ได้ต่างจากคุกก่อนๆเท่าไหร่แต่ผมอาจจะบอกได้ว่าผมอาจจะไม่สามารถนำมาสรุปได้หมดจริงๆครับเพราะว่ามีความลึกแล้วก็มีประสบการณ์หลายอย่างที่คุณอีเกอร์เองก็ได้เจอแต่บทเรียนทั้งหมดที่ผมนำมาให้ในสรุปพอดแคสต์นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้ท่านได้ทบทวนตัวเองว่าท่านเคยพาตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกแห่งนั้นบ้างหรือไม่หรือบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ออกมาจากคุกแห่งนั้นด้วยซ้ำลองทบทวนกับตัวเองครับหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงความคิดและจิตวิญญาณของท่านและเช่นเคยครับบทเรียนทั้งหมดที่ผมสรุปมาเป็นเนื้อหาหลักจากหนังสือเล่มนี้ครับต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์ Amarin How To ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้นะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้กลับไปอ่านหนังสือ A Man Search for Meaning อีกรอบหนึ่งและถ้าหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ครับหากอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับท้ายที่สุดนี่ครับคนที่ไม่อนุญาตให้ท่านมีความสุขไม่ใช่ใครอื่นคือตัวท่านเองครับทั้งหมดขึ้นอยู่กับอำนาจในชีวิตของเราเมื่อเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตเราเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไรต่อให้อิสรภาพภายนอกจะถูกจำกัดขนาดไหนท่านก็ยังมีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านั้นนี่คือพลังอำนาจของความเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นบทเรียนสุดท้ายจากหนังสือ The Gift นะครับชีวิตคือของขวัญและถ้าทุกท่านได้ฟังมาถึงตรงนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าท่านอาจจะได้เจอบทเรียนบางอย่างที่ล้ำค่าแห่งชีวิตเลยก็ว่าได้ครับและในวันนี้ครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมและเป็นของขวัญแก่ทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @HAUS64